ที่23 สิงหาสามารถเก็บกู้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลได้จำนวน122ทุ่นนะครับทุ่นระเบิดต่อต้านยานพาหนะจำนวน4ทุ่นนะครับสัมภวุธระเบิดที่ยังไม่ระเบิดจำนวน50รายการและสัมภวุธระเบิดที่ถูกทิ้งไว้ในพื้นที่นะครับ 1,575 รายการต่อไปห่วงวันที่29 ถึง 21 กันยายนนะครับห่วงที่2ที่ TMAX ทำงานนะครับสามารถเก็บกู้ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลได้227ทุ่นนะครับสัมภวุธระเบิดที่ยังไม่ระเบิดจำนวน25รายการนะครับสัมภวุธระเบิดที่ถูกทิ้งไว้ในพื้นที่จำนวน467รายการนะครับจากทุ่นระเบิดนะครับก็จะไปเรื่องของการใช้อาวุธปืนเล็กยิงก่อกวนเจ้าหน้าที่ทหารนะครับตามที่หน่วยในพื้นที่ชายแดนกองทัพภาคที่2ได้ตรวจพบและบันทึกหลักฐานนำส่งรายงานมาอย่างต่อเนื่องอาทิเช่นเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2568 นะครับช่วงเวลา 20:30 นาทีนะครับคือหลังจากที่เรามีข้อตกลงหยุดยิงนะครับในบริเวณพื้นที่ช่องคานม้านะครับพบกองทัพกัมพูชาใช้อาวุธปืนเล็กนะครับยิงใส่แนวกำลังฝ่ายไทยนะครับเป็นเหตุให้เกิดการปะทะนะยาวจนถึงเวลา 22 นาฬิกานะครับจึงยุตินะครับต่อไปวันเดียวกันวันที่ 29 นะครับตั้งแต่เวลา 22 นาฬิกาในพื้นที่เขาพระวิหารบริเวณภูมะเขือและห้วยตามาเรียนะครับพบฝ่ายกัมพูชาใช้อาวุธปืนเล็กยิงอย่างต่อเนื่องพร้อมกับใช้อาวุธยิงสนับสนุนประเภทเครื่องยิงลูกระเบิดฝ่ายไทยจึงจำเป็นต้องใช้สิทธิ์นะครับตามหลักสากลในการตอบโต้เพื่อป้องกันตนเองนะครับการยิงจากฝ่ายกัมพูชายังคงเกิดขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งเช้าของวันที่ 30 กรกฎาคมนะครับเป็น2เหตุการณ์นะครับต่อไปเหตุการณ์ต่อมาเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคม 2568 ช่วงเวลาประมาณตี 5นะครับในพื้นที่ผาหมออีแดงจังหวัดศรีสะเกษนะครับตรวจพบการยิงเครื่องยิงลูกระเบิดจากฝั่งกัมพูชาเข้ามาในเขตแดนประเทศไทยด้วยเช่นกันนะครับเป็นจำนวน3เหตุการณ์นะครับต่อไปในส่วนที่2นะครับเรื่องพฤติกรรมของการยั่วยุนะครับในส่วนนี้นะครับซึ่งภายหลังจากที่มีข้อตกลงหยุดยิงแล้วนะครับกัมพูชายังคงพยายามแสดงออกถึงพฤติกรรมต่างๆนะครับเพื่อมุ่งหวังให้กระทบต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ทหารไทยอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับการแสดงออกนะครับหรือการปฏิบัติอันแรกเลยนะครับก็คือการใช้อากาศยานโดรนนะครับบินลาดตระเวนลุกล้ำเขตแดนไทยนะครับซึ่งในพื้นที่กองทัพภาคที่2เนี่ยตรวจพบอยู่ประมาณ 2,443 ครั้งนะครับในพื้นที่กองทัพภาคที่1นะและกองกำลังป้องกันชายแดนกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดนะครับตรวจพบจำนวน 462 ครั้งนะครับมากที่สุดเนี่ยจะอยู่ในบริเวณพื้นที่ตอนในของกองทัพภาคที่2นะครับสำหรับต่อมานะครับเรื่องของการเผยแพร่นะครับข่าวบิดเบือนข้อเท็จจริงนะครับที่พบว่ากัมพูชามีความพยายามในการดำเนินการอย่างต่อเนื่องในการให้ข้อมูลหรือข่าวสารที่บิดเบือนและก็ไม่มีความจริงแต่อย่างใดนะครับทั้งจากฝ่ายของรัฐบาลกระทรวงกลาโหมและก็ภาคประชาชนของกัมพูชาเองนะครับอาทิเช่นการไม่ยอมรับในเรื่องของการวางทุ่นระเบิดนะครับทั้งที่มีหลักฐานอย่างชัดเจนนะครับการกล่าวอ้างว่าฝ่ายไทยได้ใช้อาวุธเคมีนะครับตรงนี้ก็เป็นข่าวสารที่ออกมาจากฝั่งกัมพูชามาโดยตลอดนะครับต่อมาเป็นความพยายามในการบิดเบือนเรื่องของพื้นที่อ้างสิทธิ์นะครับว่าเป็นพื้นที่ของฝ่ายกัมพูชานะครับต่อไปในส่วนที่3นี้นะครับเป็นเรื่องของการใช้กำลังภาคประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นสตรีเด็กและก็พระภิกษุนะครับในการแสดงสัญลักษณ์นะครับออกนะคล้ายๆนำประชาชนมาออกหน้าแทนภาคราชการนะครับ
และเจ้าหน้าที่ทหารนะครับซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมากัมพูชาได้ปล่อยให้กลุ่มมวลชนเนี่ยมาแสดงออกในพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับต่อเจ้าหน้าที่ทหารไทยแล้วก็ประชาชนชาวไทยนะหรือเป็นฝ่ายเรียกร้องนะครับในประเด็นที่เกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งในเขตพื้นที่กองทัพภาคที่1แล้วก็กองทัพภาคที่2นะครับดังเช่นภาพที่ปรากฏเมื่อคณะ IOC ลงพื้นที่เข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับจะเห็นว่ามีทหารกัมพูชาเข้ามาแสดงพฤติกรรมที่ก้าวร้าวนะครับอย่างเมื่อวันที่18 สิงหาคมที่ผ่านมาในบริเวณช่องอานม้านะครับและล่าสุดนะครับในบริเวณพื้นที่บ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วจังหวัดสระแก้วจะเห็นได้ว่าการกระทำของฝ่ายกัมพูชาในขั้นต้นนะครับล้วนเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ว่ากัมพูชาได้มีการละเมิดในข้อตกลงหยุดยิงอย่างต่อเนื่องซึ่งฝ่ายไทยได้รวบรวมนะครับแล้วก็ส่งข้อมูลให้คณะ IOT นะครับรวมถึงกระทรวงการต่างประเทศเข้าประท้วงในเวทีและการประชุมต่างๆในระดับนานาชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแม้ว่าฝ่ายไทยได้พบการกระทำของกัมพูชาในเรื่องดังกล่าวแต่ไทยยังแสดงความจริงใจและให้ความสำคัญในเรื่องของการจัดการประชุมเพื่อหารือทางออกอย่างสันติวิธีโดยร่วมกับกัมพูชาอย่างต่อเนื่องโดยจะเห็นได้จากการเข้าร่วมประชุม GBC ครั้งที่2ที่เกาะกงนะครับในช่วงที่ผ่านเมื่อวันที่10 กันยายนที่ผ่านมาและเพื่อรักษาบรรยากาศที่ดีส่งเสริมความร่วมมือระหว่างประเทศโดยมุ่งหวังถึงผลประโยชน์ของประชาชนเป็นสำคัญสำหรับสถานการณ์ล่าสุดนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาพบว่ามีประชาชนกัมพูชาได้ออกมาชุมนุมประท้วงขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยและมีพฤติกรรมที่ยั่วยุนะครับแล้วก็ใช้สิ่งเทียมอาวุธนะครับอย่างเช่นไม้หรือก้อนหินปาเจ้าหน้าที่ทหารไทยนะครับปาเจ้าหน้าที่ตำรวจของไทยนะครับในพื้นที่เขตอธิปไตยไทยบริเวณบ้านหนองยาแก้วซึ่งยืนยันว่าพื้นที่ดังกล่าวไม่ใช่พื้นที่ในพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์นะครับเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตอธิปไตยของไทยสำหรับการชุมนุมประท้วงดังกล่าวพบว่ามีพฤติกรรมของทหารกัมพูชาร่วมในเหตุการณ์แต่ก็ไม่ได้มีทีท่าที่จะห้ามปรามประชาชนนะครับซึ่งเป็นสิ่งบ่งชี้ให้เห็นว่าเป็นการให้ประชาชนนั้นมาออกหน้าในการที่จะยั่วยุนะครับหรือลุกล้ำดินแดนและกระทำผิดกฎหมายในแผ่นดินไทยอย่างชัดเจนซึ่งทางการไทยเนี่ยจำเป็นต้องใช้มาตรการควบคุมนะครับทางด้านควบคุมการจราจรนะครับโดยกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครองดำเนินการตามขั้นตอนนะเพื่อรักษาความสงบแล้วก็บังคับใช้กฎหมายนะซึ่งณวันนี้สถานการณ์ยังไม่มีทีท่านะครับว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับเนื่องจากฝ่ายกัมพูชาไม่มีทีท่าและความจริงใจในการดำเนินการต่อปัญหาดังกล่าวซึ่งจากที่กล่าวมาแล้วเนี่ยคงปฏิเสธไม่ได้ครับว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยยังคงละเมิดในข้อตกลงหยุดยิงมาโดยตลอดแล้วก็ยังไม่มีความจริงใจครับในการแก้ปัญหาทั้งยังพยายามสร้างปัญหาเพิ่มเติมผ่านการนำมวลชนและก็องค์กรต่างๆมาใช้ในการแสดงออกเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือภาพลักษณ์ให้เป็นผู้แสวงหาสันติภาพเหมือนกับว่าฝ่ายกัมพูชานั้นเป็นผู้ที่ถูกกระทำนะครับซึ่งสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนะครับทางกองทัพบกจะยืนหยัดในความพร้อมที่เป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาตามกรอบนโยบายของรัฐบาลและกระทรวงกลาโหมนะครับปฏิบัติตามแนวทางดำเนินการต่อการละเมิดอธิปไตยของไทยตามกฎการใช้กำลังนะครับของสากลเมื่อการกระทำใดเข้าข่ายการกระทำที่เป็นปฏิปักษ์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการหากเป็นการสอดแนมหรือโจมตีนะครับสอดแนมหรือเตรียมการโจมตีเนี่ยซึ่งสามารถใช้เป็นเหตุในการเริ่มป้องกันตัวเองได้ครับสำหรับเพิ่มเติมนะครับกรณีได้รับข้อมูลนะครับจากสื่อมวลชนนะครับกรณีมี
มีการให้ความเห็นนะครับจากต่อสถานการณ์ชายแดนของไทยและกัมพูชานะครับในเรื่องในพื้นที่บ้านหนองยาแก้วนะครับซึ่งเกิดขึ้นซึ่งทางฝ่าย IOT กัมพูชาเนี่ยได้มีการสรุปแล้วก็นำเสนอข้อมูลซึ่งตรงนี้อาจจะยังไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าในข้อมูลเนี่ยได้ระบุว่าฝ่ายไทยได้เข้ามาปักลวดหนามใหม่นะครับในพื้นที่ที่ประชาชนกัมพูชาอาศัยและก็ทำกินนะครับจึงทำให้เกิดการประท้วงต่อเนื่องนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยได้เคยยืนยันแล้วว่าลวดหนามนั้นเนี่ยอยู่ในเป็นเครื่องป้องกันนะครับเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับกำลังพลแล้วก็หน่วยนะครับในพื้นที่ของประเทศไทยนะครับไม่ใช่ในส่วนพื้นที่ที่เป็นที่พิพาทนะครับหรือในส่วนที่เป็นพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์นะครับซึ่งไม่ใช่พื้นที่ตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่ออยู่ในพื้นที่ของประเทศไทยนะครับประเทศไทยก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินการตามกฎหมายของประเทศไทยนะครับต่อไปมีข้ออ้างว่าฝ่ายไทยเนี่ยต่อกรณีพื้นที่นะที่มีการชุมนุมของประชาชนกัมพูชาเนี่ยได้พูดถึงว่าข้ออ้างที่ฝ่ายไทยใช้เนี่ยเพราะว่าเราใช้แผนที่1 ต่อ 50,000ซึ่งไม่ถูกต้องซึ่งขัดต่อ MOU นะครับที่กำหนดให้ใช้แผนที่1 ต่อ 200,000นะครับซึ่งตรงนี้เองจริงๆแล้วในพื้นที่นี้ไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ต้องใช้แผนที่อ้างอิงนะครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่อ้างสิทธิ์นะตรงนี้น่าจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนหรืออาจจะได้รับข้อมูลที่ไม่ครบนะครับซึ่งทางกองทัพบกเองเนี่ยก็จะประสานกับทางกองทัพไทยเพื่อจะได้นำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องว่าพื้นที่บ้านหนองยาแก้วเนี่ยที่เป็นประเด็นอยู่ในปัจจุบันนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่มีการพิพาทนะครับเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตของประเทศไทยเพียงแต่ว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยเรายังไม่ได้มีการดำเนินการอย่างจริงจังเท่านั้นเองนะครับต่อไปมีสื่อมวลชนถามมาในประเด็นที่ท่านนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานะครับมีการส่งหนังสือไปถึงประธานอาเซียนและก็บรรดาผู้นำของประเทศนะครับต่างๆนะครับซึ่งหลังจากที่มีเหตุการณ์ไทยใช้อาจจะเขียนว่าเป็นทหารไทยซึ่งจริงๆไม่ใช่ทหารไทยนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจกับฝ่ายปกครองนะครับตรงนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่บิดเบือนจากข้อเท็จจริงนะครับกล่าวถึงว่าหลังจากที่เข้าใจผิดว่าเป็นทหารไทยนะครับไปใช้โล่ยางแล้วก็กระสุนยางแล้วก็แก๊สน้ำตาเข้าสลายการชุมนุมของฝ่ายกัมพูชาที่บริเวณบ้านเปรียจันทร์นะครับจังหวัดบันเตยเมียนเจยนะครับเมื่อวันที่17นะครับซึ่งจริงๆไม่ได้มีการสลายการชุมนุมเพราะว่าก็ชุมนุมอยู่นอกเหนือแนวลวดหนามนะครับเพียงแต่ว่าป้องกันไม่ให้มาลื้อลวดหนามซึ่งถือเป็นทรัพย์สินทางราชการนะครับไม่ใช่สลายการชุมนุมเพราะฉะนั้นท่านนายกรัฐมนตรีกัมพูชาเนี่ยน่าจะไปนำเสนอข้อมูลต่างๆในเวทีต่างประเทศเนี่ยผิดนะครับซึ่งตรงนี้เดี๋ยวจะได้ประสานกับกระทรวงการต่างประเทศนะครับผมไล่ไปทีละข้อนะครับต่อไปเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยท่านไปขอรับการสนับสนุนจากต่างประเทศนะครับให้ไทยนั้นปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงเพื่อให้เป็นไปตามที่ประชุมของ GBC หรือ RBC ก็ตามในระดับภูมิภาคนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็ยืนยันว่าจริงๆไทยเองก็ปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัดนะครับเพียงแต่ฝ่ายกัมพูชาเองเนี่ยเป็นผู้ที่ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงมาโดยตลอดนะครับใน2ส่วนหลักๆก็คือส่วนหนึ่งก็คือยังมีการใช้อาวุธนะครับอยู่ก็คือเรื่องของทุ่นระเบิดนะครับแล้วก็เรื่องของการยั่วยุนะครับต่อไปท่านนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเนี่ยได้กล่าวถึงการกระทำของฝ่ายไทยที่พยายามขยายขอบเขตพื้นที่พิพาทเกินกว่าพื้นที่พิพาททางทหารในอดีตนะครับที่จำกัดวงอยู่เฉพาะจังหวัดพระวิหารและอุดรมีชัยตรงนี้ก็เป็นข้อมูลที่บิดเบือนไปจากข้อเท็จจริงนะครับพื้นที่จังหวัดสระแก้วตรงกับจังหวัดบันเตมีเจยนะครับซึ่งตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีปัญหาอยู่แล้ว
นะครับไม่ใช่พื้นที่ใหม่นะครับเป็นพื้นที่ที่มีปัญหาอยู่แล้วแล้วในส่วนที่มีสถานการณ์ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ท่านนายกรัฐมนตรีให้กับบรรดาผู้นำต่างประเทศนั้นเนี่ยถือว่าข้อตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่บิดเบือนนะครับต่อไปข้อที่3เนี่ยท่านขอประนามนะครับฝ่ายไทยนะครับขอประนามมาตรการฝ่ายเดียวของไทยบอกเป็นมาตรการฝ่ายเดียวนะครับรวมถึงการบังคับใช้กฎหมายไทยเหนือดินแดนกัมพูชานะครับซึ่งตรงนี้เองก็อย่างที่เรียนให้ทราบไปแล้วว่าไม่ใช่พื้นที่ในดินแดนอธิปไตยของกัมพูชาและไม่ใช่พื้นที่ที่อยู่ในส่วนเขตของพื้นที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์ด้วยเป็นอยู่ในเขตพื้นที่อธิปไตยไทยอย่างชัดเจนนะครับแต่ฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเริ่มจากการที่ละเมิดนะครับเดิมอยู่ในพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์แล้วก็ขยับออกมาแต่ขยับออกมาในฝั่งไทยนะครับทำให้ส่วนนี้เป็นส่วนที่ทางฝ่ายไทยคงจะต้องเป็นความเร่งด่วนแรกนะครับที่จะต้องดำเนินการก่อนเพราะไม่ต้องรอกลไกของ JBC นะครับเพราะว่ากลไกของ JBC เนี่ยจะกำหนดสิ่งที่ไม่ชัดเจนที่อยู่ในที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์แต่กรณีพื้นที่ที่มีปัญหานะบริเวณบ้านหนองจานหรือบ้านหนองยะแก้วนั้นเนี่ยอยู่นอกพื้นที่อ้างสิทธิ์ครับต่อไปท่านนายกรัฐมนตรีของกัมพูชานะครับได้กล่าวถึงว่าเป็นการละเมิดโดยตรงต่อบันทึกความเข้าใจนะครับ MOU นะ MOU ปี 43 หรือ MOU 2000 นะครับและก็กรอบอำนาจของกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยนะครับก็คือ JBC ซึ่งตรงนี้ผมก็เรียนไปแล้วว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่มีปัญหานะครับพื้นที่ตรงนี้นะณจุดนี้เนี่ยไม่ได้อยู่ในกรอบของ JBC เพราะว่าไม่ได้อยู่ในส่วนพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์นะครับเป็นอยู่ในส่วนของพื้นที่ประเทศไทยชัดเจนนะครับซึ่งลักษณะทั้งหมดเนี่ยนะครับอย่างดังที่กล่าวเนี่ยถือเป็นการทำหนังสือฝ่ายเดียวเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ด้วยข้อมูลที่เป็นเท็จแล้วก็ไม่ครบถ้วนนะครับเป็นการทำให้ต่างประเทศเนี่ยเข้าใจผิดนะครับแล้วก็อาจจะมีผลต่อภาพลักษณ์ส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยนะครับซึ่งอยากให้การสื่อสารกับต่างประเทศนะครับเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ใจโปร่งใสนะครับและตรงไปตรงมาด้วยข้อเท็จจริงครับผมกรณีที่กัมพูชาเนี่ยเดินสายแล้วก็เอาไปบอกทั่วโลกว่าเราเป็นฝ่ายนะครับฝ่ายเดียวเป็นฝ่ายละเมิดเขาด้วยกันเขาได้มีหลักฐานแสดงให้โลกเห็นไหมครับเพราะว่าที่ผ่านมาเวลาไทยไปต่างประเทศเพื่อชี้แจงเรื่องนี้เรามักจะมีหลักฐานไปด้วยเสมอแล้วทำไมโลกถึงเชื่อเขาจริงๆไม่เราอาจจะพิสูจน์ไม่ได้ว่าเชื่อหรือไม่เชื่อแต่ว่าเรากำลังพูดถึงสิ่งที่ทำนะครับอาจจะเป็นการพยายามที่จะไปนำเสนอข้อมูลนะครับในระดับเวทีต่างประเทศนะครับแต่ว่าความน่าเชื่อถือหรือผลการตอบรับนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนั้นคงจะต้องติดตามดูอีกระยะหนึ่งนะครับแต่ว่ายืนยันว่าฝ่ายไทยเนี่ยถ้าเป็นการดำเนินการของฝ่ายไทยในเวทีต่างประเทศเนี่ยโดยกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยเราไปด้วยหลักฐานที่ครบถ้วนนะครับแล้วก็ไปโดยพื้นฐานของข้อเท็จจริงนะครับซึ่งอาจจะแตกต่างจากฝ่ายกัมพูชาตรงพื้นที่บ้านของยะแก้วที่บอกว่ามันไม่ได้อยู่ในพื้นที่พิพาทแต่ว่าอยู่ในประเทศไทยอันนี้เราจะดำเนินการยังไงที่บอกว่าเราจะทำได้ทันทีปัจจุบันนี้ก็คือเป็นการเพิ่มมาตรการนะครับหลังจากที่ทางฝ่ายปกครองเนี่ยกับทางตำรวจเนี่ยนะมีมาตรการเป็นลำดับขั้นอยู่แล้วก็คือมีปิดประกาศไปแล้วนะครับในส่วนนี้นะแล้วก็มีการประสานกันระหว่างฝ่ายปกครองท้องในพื้นที่ก็คือผู้ว่าราชการจังหวัดของไทยกับกัมพูชานะครับซึ่งแล้วก็เรื่องที่3ก็คือก็นำเรื่องนี้ไปเข้าสู่เวที GBC นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยเหมือนการแจ้งเตือนและการบอกกล่าวซึ่งเราทำมาสัปดาห์2 สัปดาห์แล้วนะครับสุดท้ายถึงเป็นเรื่องของการ
การเหมือนกับการออกมาตรการเพิ่มขึ้นคล้ายๆ กับการรักษากฎหมาย หรือบังคับใช้กฎหมาย แต่ก็ยังไม่ได้เป็นลักษณะเหมือนเต็มรูปแบบนะเพราะว่าล่าสุดที่มีการกระทบกระทั่งกันนั้นเนี่ยเป็นเพียงการเจ้าหน้าที่ตำรวจกับฝ่ายปกครองเนี่ยป้องกันตัวเองจากการกระทำที่ก้าวร้าวของประชาชนกัมพูชาที่ถูกจัดตั้งมาครับผม ที่บอกว่ามีคณะ IoT ของฝ่ายกัมพูชาครับไปนำเรียนข้อมูลบอกว่าทางไทยมีการเพิ่มเขตวางลวดหนามซึ่งลุกล้ำเขาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นข้อมูลฝ่ายเดียวของกัมพูชา น่าจะเป็นข้อมูลที่ผิดนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าซึ่งตรงนี้เองจะประสานกับทางกรมข่าวของกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับเพราะว่าคงจะต้องประสานแล้วเพราะว่าน่าจะเป็นข้อมูลทางเดียวจากหัวหน้าคณะ IoT ของฝั่งกัมพูชานะครับเป็นคนให้ข้อมูลนะครับผมเองก็ติดตามข่าวดูก็เห็นเหมือนกันว่าข้อมูลนั้นก็จะถูกส่งต่อไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียท่านก็จะให้ความเห็นแบบนั้นเหมือนกันซึ่งน่าจะเป็นข้อมูลที่ยังถือเป็นข้อมูลฝ่ายเดียวอาจจะต้องประสานกับกระทรวงการต่างประเทศอาจจะต้องบอกกล่าวไปทางท่านนายกรัฐมนตรีของมาเลเซียว่ามันยังมีข้อมูลของ IoT ของฝ่ายไทยอยู่นะครับเพราะว่าตรงนั้นมันจะทำให้ภาพลักษณ์ในเวทีต่างประเทศเดี๋ยวจะทำให้สังคมโลกเข้าใจผิดว่าทางมาเลเซียนั้นไม่ได้ยืนอยู่บนพื้นฐานของความเป็นกลางนะครับแต่เชื่อว่าน่าจะเป็นเรื่องของการอาจจะเป็นเรื่องทางเทคนิคในเรื่องของการส่งผ่านข่าวสารกันมากกว่าซึ่งตรงนี้น่าจะปรับได้นะครับคิดว่าเราสามารถดำเนินการแก้ไขข้อมูลข้อเท็จจริงเนี่ยได้ทันอยู่ใช่ไหมครับ เราทันครับเราจะทำให้ดีที่สุดนะครับขณะนี้เนี่ยเรายอมรับว่าเราเพิ่งติดตามผลตอบรับนะครับหลังจากที่ทั้งไทยและกัมพูชาได้มีการสื่อสารไปกับสังคมต่างประเทศด้วยนะครับก็เห็นว่าก็พอจะรู้อยู่ว่าสิ่งไหนที่ยังมีจุดที่เราจะต้องเสริมเพราะดูแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ยังเป็นข้อมูลที่ไม่ครบนะครับซึ่งจะต้องใช้กลไกต่างๆที่มีเนี่ยเติมเต็มไปนะครับทั้งกองทัพบกเองกองบัญชาการกองทัพไทยแล้วก็กระทรวงการต่างประเทศเป็นหลักก่อนช่วงนี้ครับกรณีนี้เรามองว่าแปลกนะในเมื่อแบบทางมาเลเซียรับข้อมูลจาก IoT ของฝ่ายกัมพูชาฝ่ายเดียวเราเลือกที่จะเชื่อเลยแต่ว่าไม่รอข้อมูลจาก IoT ฝ่ายไทยเพื่อประเมินให้รอบด้านก่อนตรงนี้ต้องเป็นส่วนของมาเลเซียนะครับต้องอาจจะมองในแง่บวกก่อนก็คือว่าอาจจะรอข้อมูลจากทางฝ่ายไทยอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดได้แล้วข้อมูลจากฝ่ายไทยแล้วเนี่ยเมื่อข้อมูลไปเจอกันท่านก็อาจจะให้ความเห็นอีกแบบหนึ่งก็ได้ในฐานะที่ได้มีการอัปเดตข้อมูลที่สมบูรณ์มากขึ้นเดี๋ยวผมต้องไปประสานกับทางกองทัพไทยเพียงแต่ว่าผมเองเห็นผ่านสื่อเฉยๆสื่อมาแล้วก็มาถามเราถึงเห็นว่าน่าจะเป็นข้อมูลฝ่ายเดียว เพราะว่าค่อนข้างคลาดเคลื่อนไปจากข้อเท็จจริงเยอะนะครับเมื่อทางหัวหน้าคณะ IoT เนี่ยให้ข้อมูลที่ฝ่ายเดียวใช่ไหมครับทางท่านนายกรัฐมนตรีมาเลเซียก็เลยน่าจะนำเสนออยู่ฝ่ายเดียว แต่เดี๋ยวต้องดูว่าทางคณะ IoT ของฝ่ายไทยเนี่ยได้เสนอข้อมูลเมื่อไหร่อาจจะยังอยู่ในระหว่างดำเนินการก็ได้ครับนี่ไม่ทราบต่ออันนี้ตอบนะครับต้องเป็นเรื่องของทางมาเลเซียนะครับอาจเป็นเพราะทางนายกรัฐมนตรีของกัมพูชามีการต่อสายตรงไปด้วยหรือเปล่าครับก็เลยทำให้เขาเชื่อในการข่าวของกัมพูชามากกว่าตรงนี้ตอบไม่ได้จริงๆนะครับในตรงนี้มันก็เกินกรอบนะครับครับผมข้อมูลเนี่ยท่านคุยกันโดยตลอดนะครับแต่ผมไม่ทราบในรายละเอียดครับผมท่านให้ความสนใจนะครับแล้วก็ทั้งให้กำลังใจแล้วก็พร้อมสนับสนุนนะครับตอนนี้กองทัพบกประเมินความเสี่ยงยังไงกับพื้นที่ทางชายแดนพื้นที่พิพาทและไม่พิพาทแต่ว่ากัมพูชาดูเหมือนจะไม่หยุดแล้วก่อเหตุเป็นระยะแบบนี้ประเมินความเสี่ยงยังไงก่อนไม่ก็
ก็ขณะนี้ก็มีความเตรียมพร้อมสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมเพียงแต่มาตรการการเฝ้าระวังก็เหมือนเดิมนะครับสิ่งที่แตกต่างจะมีแต่เพียงว่าในพื้นที่ในส่วนในขอบเขตรับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 1ก็จะเป็นการเผชิญหน้าระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจกับฝ่ายปกครองจะแตกต่างจากที่อื่นเป็นการเผชิญหน้ากันระหว่างทหารไทยและกัมพูชานะครับเพราะฉะนั้นในพื้นที่ที่เป็นการเผชิญหน้าระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่รัฐแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องละเอียดอ่อนพอสมควรแต่ก็ถือว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยไทยก็ได้ใช้ความอดทนอดกลั้นนะครับแล้วก็เริ่มทำให้พี่น้องประชาชนเห็นแล้วว่ามันมีพัฒนาการเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับที่จะต้องทำให้มันถูกต้องนะครับเพียงแต่ว่ามันในระยะแรกเนี่ยเรายอมรับว่าเรากังวลภาพลักษณ์ในสายตาของต่างประเทศในขณะที่เราพยายามที่จะระมัดระวังเราก็ยังมีการวันนี้เราก็ได้พบว่าในระดับต่างประเทศเนี่ยได้มีการสื่อสารค่อนข้างยังมีความคลาดเคลื่อนไปจากข้อเท็จจริงเยอะนะครับไม่ใช่เพียงเฉพาะระดับผู้นำของประเทศมาเลเซียนะครับเท่านั้นเนี่ยสื่อมวลชนบางสำนักเองเหมือนกันก็เราก็ได้เห็นว่ายังมีข้อมูลที่ไม่ถูกต้องแต่ขณะนี้เราจะพยายามใช้กลไกช่องทางที่เรามีเนี่ยเพื่อที่จะเชื่อมโยงข้อมูลที่ถูกต้องเนี่ยไปให้ได้ครับผมในพื้นที่บ้านหนองย่าแก้วกับบ้านหนองตาลที่บอกว่ารับมาประมาณ200 เมตรค่ะมียาแรงนอกจากการปิดประกาศไหมคะแบบว่าเอาคืนเลยยึดคืนเลยที่มันแบบเห็นภาพมากกว่านี้ค่ะว่าจริงจังเลยจริงๆการปฏิบัติเนี่ยอาจจะพูดเฉพาะเจาะจงยากนะครับแต่ว่าโดยหลักแล้วเนี่ยพื้นที่นั้นเนี่ยเป็นพื้นที่ที่อยู่ในอธิปไตยไทยชัดเจนเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักยังไงต้องดำเนินการยังไงก็ต้องออกไปนะครับเพียงแต่ว่าจะช้าจะเร็วหรือวิธีไหนเนี่ยตรงนี้ก็คงต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์และสภาพแวดล้อมด้วยนะครับจริงๆเราเตรียมยาแรงยังไงไว้บ้างคะถ้าสมมติว่ามันถึงขั้นนั้นจริงๆที่เราต้องยึดเอาคืนมานอกจากการปิดประกาศอะไรเงี้ยค่ะจริงๆมันไม่ได้จริงๆเราคือจริงๆเรากำลังพูดถึงว่ามันมีการลุกล้ำนะครับการเข้ามาอยู่โดยผิดกฎหมายนะครับซึ่งกฎหมายปกตินั่นแหละกฎหมายไทยนั่นแหละเราก็ต้องขับไล่ผลักดันนะครับถ้าหรือไม่ก็ต้องมีการจับกุมดำเนินคดีนะครับในท้ายที่สุดต้องเป็นแบบนั้นเราจะได้เห็นภาพนั้นในเร็วๆนี้ไหมคะของการจับกุมหรือว่าผลักดันออกไปอะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับให้เวลาเขาประมาณเท่าไหร่คะต้องขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับแล้วก็ต้องอาศัยองค์ประกอบหลายอย่างนะครับอย่างน้อยเองเนี่ยวันนี้สิ่งที่เราควรจะทำนะครับสิ่งที่ผมรับผิดชอบก็คือเราต้องสื่อสารให้ได้ก่อนว่าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ที่เราสามารถดำเนินการได้อย่างชอบธรรมนะครับซึ่งอาจจะต้องฝากพี่น้องประชาชนช่วยเป็นกระบอกเสียงนะครับโดยเฉพาะสื่อต่างประเทศนะครับเพราะว่าเข้าใจเนี่ยน่าจะเข้าใจคลาดเคลื่อนเหมือนกันหมดว่าพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ของกัมพูชาเพราะผู้นำประเทศของกัมพูชานำไปพูดแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะต้องให้ข้อมูลเนี่ยที่จะหักล้างตรงส่วนนั้นให้ได้นะครับว่าท่านพูดไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะครับแต่ในพื้นที่บ้านหนองจานบางส่วนหรือในพื้นที่บางส่วนเนี่ยยอมรับว่ามันเนื่องจากหมู่บ้านบางทีกินอาณาเขตกว้างนะครับแต่เราให้ความเร่งด่วนเฉพาะในส่วนที่ลุกล้ำมาอยู่ในดินแดนและอธิปไตยไทยอย่างชัดเจนครับหลายคนมองว่าเราใจดีมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะใจแข็งเท่าไหร่คะทั้งหมดมันก็เป็นไปตามจริงๆเราทำให้มันเป็นไปตามหลักสากลนะเพราะว่าผมบอกว่าตรงพื้นที่นั้นเนี่ยทุกคนเข้าใจว่ามันมีความละเอียดอ่อนนะครับแล้วยิ่งการรวมคนมาชุมนุมเนี่ยมันค่อนข้างไม่ใช่เป็นไปตามธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีระบบอะไรที่มันเป็นแบบเป็นแผนอยู่เพราะนั้นมันต้องเราเองก็ต้องมีรูปแบบและวิธีการที่เหมาะสมนะครับถึงจะพอที่จะรับมือกับปัญหากรณีแบบนั้นได้นะครับเพราะว่าเราจะเห็นว่าบางครั้งเนี่ยการจัดกิจกรรมการจัดการชุมนุมแบบนั้นเนี่ยบางครั้งก็อาจจะต้องการผลเพื่อการสื่อสารมากกว่านะครับเพราะในท้ายที่สุดก็ไม่ได้ขยับแนวอะไรกันไปไหนมากมายนะครับแต่ว่าอาจจะต้องมีการถ่ายภาพแล้วก็จะพูดอยู่ว่าเพราะว่าจริงๆโดยทั่วไปเขาไม่จำเป็นต้องเอาเด็กนะหรือเอาผู้หญิงมานะครับถ้าเกิดเราต้องการสิ่งใดสิ่งหนึ่งอย่างจริงจังนะแล้วมันอยู่ในพื้นที่กลางแจ้งหรือในสภาพแวดล้อมแบบนั้นไม่น่าใช่หรอก
นะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องช่วยกันหยิบยกเรื่องเกรดเล็กเกรดน้อยนะเหล่านี้นะไปนำเสนอในเวทีต่างประเทศ ให้เห็นว่าจริงๆทุกอย่างมันเป็นเรื่องของคล้ายๆกับเป็นเรื่องทางการเมืองมากกว่าครับผมไม่ใช่ความเดือดร้อนของประชาชนอย่างแท้จริงเป็นไปได้ไหมคะว่าจะสร้างรั้วหรืออะไรในเร็วๆนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยเพื่อผลักดันออกไปก็เห็นว่าเป็นแนวคิดของกองบัญชาการกองทัพไทยอยู่แต่เฉพาะบางส่วนนะครับในส่วนที่มีความชัดเจนแล้วในเรื่องของเขตแดนครับแต่ในพื้นที่อื่นเนี่ยโดยเฉพาะในพื้นที่ที่ต่างฝ่ายต่างอ้างสิทธิ์มันต้องใช้กลไกของ JBC นะครับนะเราเองก็เป็นผู้สนับสนุนนะให้เร่งดำเนินการในกระบวนการของ JBC อยู่แล้วนะครับเป็นแต่ที่เรามาพูดกันเนี่ยที่คาดเคลื่อนกันเนี่ยบางท่านก็จะบอกว่าให้หยุดนะแล้วก็ไปรอกระบวนการของ JBC ซึ่งในพื้นที่นี้ไม่เกี่ยวไม่ได้อยู่ในกรอบของ JBC นะครับเป็นพื้นที่ที่มีความชัดเจนเราฝ่ายไทยถึงเร่งดำเนินการก่อนครับอันนี้ต้องรอให้รัฐบาลไปในเรื่องการทำงานกับศูนย์องค์อื่นในอดีตนะคะที่ต้องรอให้รัฐบาลไปไม่นะผมว่าตอนนี้ที่ดำเนินการอยู่เราดำเนินการตามกรอบกฎหมายปกติเลยนะครับซึ่งไม่ได้น่าจะไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขของผู้อพยพเพราะสภาพแวดล้อมไม่ใช่แล้วนะครับเพราะว่าสภาพแวดล้อมอย่างข้อเท็จจริงชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นลูกหลานทหารนะเป็นครอบครัวทหารที่ได้รับการสนับสนุนมาให้มาอยู่ในพื้นที่นะครับเพราะจริงๆพื้นที่ถ้าเรามองด้วยลักษณะทางภูมิศาสตร์เราก็จะเห็นว่าพื้นที่อื่นว่างก็ยิ่งเยอะแยะแต่ว่าก็สนับสนุนกันเพื่อจะให้มาเป็นประเด็นกับประเทศไทยซึ่งประเด็นนี้มันเป็นปัญหามายาวนาน 10-20 ปีแล้วนะครับซึ่งฝ่ายไทยเนี่ยได้ดำเนินการประท้วงมาโดยตลอดทุกพื้นที่นะครับตลอดแนวชายแดนถ้ามีปัญหาในลักษณะแบบนี้โดยเฉพาะในอดีตเนี่ยเราค่อนข้างเคร่งครัดอยู่ในกลไกของ MOU นะครับซึ่งระบุนะเมื่อมีเหตุเมื่อมีเรื่องพิพาทนะครับก็ให้ดำเนินการประท้วงถึงมีจำนวนการประท้วงถึง500 ถึง 600 ครั้งครับที่ผ่านมาแสดงว่าเราจริงๆก็สามารถตัดสินใจได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอในส่วนของรัฐบาลอะไรเลยขณะนี้เราจริงๆแล้วเป็นบทบาทหน้าที่ของเหมือนกับข้าราชการประจำอยู่แล้วนะครับทางฝ่ายรัฐบาลเองเป็นผู้ให้นโยบายแล้วก็คอยให้การสนับสนุนนะครับเพราะวันนี้มันเหมือนกับเป็นงานปกติจริงๆเป็นงานปกติถึงเราถึงพยายามไม่ให้กัมพูชาหยิบยกของการดำเนินการในพื้นที่นั้นว่าเป็นการดำเนินการโดยฝ่ายทหารไม่ใช่นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองกับเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ